สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาทานบิงซูทุเรียนที่นี่ครับมากันที่ตลาดนัดเรือบินครับและร้านที่เราพามามีชื่อว่าร้านวันวานหนมหวานเป็นร้านดั้งเดิมของตลาดนัดเรือบินเลยครับและเมนูในวันนี้คือทุเรียนวันวานราคาไม่แพงนะผมว่ารับได้ครับนี่แหละครับคือหน้าตาของเจ้าบิงซูทุเรียนหวานๆครับนี่ครับทุเรียนแน่นๆประกบข้างทั้งชามมีเมลอนนะ 4-5 ลูกประกบด้วยราดวิปปิ้งแล้วก็ไอศครีมวางไว้ข้างบนครับไอศครีมวานิลาบอกเลยว่าทุกอย่างเข้ากันลงตัวมากแม่ลูกเมื่อของมาถึงแล้วก็ไม่รอช้าครับคนละหมับคนละหมึบคนละหมับครับอร่อยมากๆเลยคุณพ่อทานมากไม่ได้ครับเพราะว่ามีอาการไม่ค่อยสบายเป็นเบาหวานอยู่แต่มันก็ไม่สามารถทำให้เราอดใจได้ขอสักหนึ่งคำที่สายหัวนี่คือไม่รู้จะบรรยายยังไงครับมันเข้ากันและลงตัวมากๆหลังจากนั้นครับเราก็ออกไปเดินเล่นที่ตลาดครับมีเสื้อผ้ามีข้าวของมากมายครับก็เหมือนกับตลาดนัดทั่วไปนั่นแหละฮะแต่ว่าที่นี่จะค่อนข้างได้บรรยากาศพักผ่อนเดินเล่นสบายๆนะและที่นี่ก็มีขึ้นชื่อเรื่องของอาหารการกินมีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับใครที่สนใจก็ไปเดินเล่นกันได้ครับที่ตลาดนัดเรือบินแล้วก็ไปที่ร้านวันวานหนมหวานนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย